ช่างคมพาวเวอร์ซิ่งสวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวพามาประกอบตู้ 6.5 นิ้วแบนพาร์ทอีกรุ่นหนึ่งนะครับหน้ากากทรงใหม่นะครับของช่างจากโคราชนะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูว่าตู้นี้ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับตู้นี้จะใช้ดอกซับของHK 6.5 นิ้วโครงเหลืองไว้คู่โครงหล่อนะครับผมข้างละ200 วัตต์นะครับแม็กสุด400 วัตต์นะครับแอมป์ขับจะใช้ที่400 วัตต์ของ ST21 โมนิดหน่อยนะครับแล้วก็เสียงกลางจะเป็นดอกอะไรนะ89ลิตรนะครับดอกละ50 วัตต์เป็น8โอห์มนะครับแต่ผมใช้8โอห์มเพราะว่าข้างละ100 วัตต์ของแอมป์เสียงกลางขับได้พอดีนะครับผมตัวนี้ตู้ก็จะเป็นลักษณะสูงนี้มีอะคริลิกหน้ามีไฟ LED นะครับในชุดของอุปกรณ์อื่นๆก็จะมีนะครับปีใหม่ AMP ตัวเสียงไม่ดรอปนะครับตัวนี้แล้วก็ ZK ST21 นะครับโมนิดหน่อยนะครับสไตล์ช่างคมนะหมกกันไปแต่แรงๆแน่นอนนะครับตัวนี้400 วัตต์นะครับ ST21 ชุดเพจพร้อมอุปกรณ์นะครับต่อไฟ LED ให้เรียบร้อยอุปกรณ์ครบเซตนะครับแบตเตอรี่ 8S 15 แอมป์ชาร์จบาลานซ์ให้ในตัวเรียบร้อยนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ของเรานะครับที่จะมีแต่ตัวนี้ไฟตรงไม่มีสเต็ปอัพนะครับไฟตรงยิงตรงได้เลยปัญหาจะน้อยมากนะครับผมไฟบ้านไม่ได้ใช้ไฟแบตเตอรี่นะครับก็เดี๋ยวประกอบเสร็จเดี๋ยวมารีวิวแล้วก็เทสเสียงกันอีกรอบนะครับเดี๋ยวกดติดตามกดแชร์กันก่อนเลยนะครับผมเพื่อนตัวนี้แจ่มๆนะครับสวยๆนะครับโทนดำเขียวขมิ้นนะครับสวัสดีครับอยู่กับช่างคมพาวเวอร์ซิ่งนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวชุดลำโพงบลูทูธนะครับตัวนี้เป็น 6.5 นิ้วนะครับแบนพาร์ทกระแทกข้างนะครับเป็นโครงหล่อแม่เหล็ก2ชั้นนะครับเป็นดอก HK ดอกโครงสีเหลืองนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่200 บวก 200 วัตต์นะครับ2โอห์มไม่ใช่2โอห์มนะครับเป็น4โอห์มไว้คู่นะครับโครงหล่อขอบโดนัทนะครับแล้วก็ชุดตู้ตรงนี้จะเป็นดอกเสียงกลาง4นิ้ว2ดอกนะครับแล้วก็แหลม3นิ้ว2ดอกนะครับก็ในส่วนของดอกเสียงกลางตรงนี้ชุดนี้ผมใช้เป็นตัว 8.9 ลิตรนะครับแล้วก็ดอกเสียงพวกเสียงแหลมนะครับ3นิ้ว JBL นะครับตัวนี้จะใช้แอมป์ ST21 นะครับกำลังขับ400 วัตต์นะครับในการขับชุด power นะครับแล้วก็จะเป็นตู้กระแทกข้างทรงลักษณะทรงนี้นะครับอีกแบบหนึ่งนะครับที่ลูกค้าสั่งเข้ามาก็มีตะแกรงปิดนะครับปิดลมนะครับช่องเสียงก้างแหลมแล้วก็ซับเวทนะครับผมหน้าตาก็จะได้ทรงนี้นะครับตัวนี้เป็น1ระบบนะครับ1ระบบมีคาราโอเกะในตัวนะครับข้างหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ครับหมุนดูรอบๆนะครับหูจับแบบเจาะยึดเข้าไปด้านในนะครับยุบเข้าไปแล้วก็ติดแบบนี้นะครับมีด้านข้างเนาะส่วนรายละเอียดด้านหลังนะครับรายละเอียดด้านหลังก็จะได้ทรงนี้นะครับตัวแบตเตอรี่จะเป็นของ 8S 15 แอมป์นะครับไฟตรงนะครับไฟตรงพ่วงด้วยปีใหม่ AMP ครับ ASP แท้แล้วก็ตัว Power Amp จะเป็นตัว ST21 ครับงานหมวกเพิ่มเติมให้นะครับไฟระบบเดียวนะครับสเต็ปอัพไม่ใส่นะครับใช้ไฟแบตตรงแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตรงไปเลยไม่ต้องมีสเต็ปอัพนะครับลดปัญหาต่างๆได้นะครับรายละเอียดด้านในนะครับก็ดอกก็เป็นตัวอย่างที่แจ้งไปนะครับเป็น HK ตัวนี้นะครับโครงสีเหลืองไว้คู่โครงหล่อตัวนี้นะครับระบบไฟโชว์ด้านในนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นฝาไม้ทึบนะครับด้านหลังโชว์อะคริลิกแค่ด้านหน้านะครับก็ถ้าเปิดไฟมาก็จะได้ทรงประมาณนี้นะครับโอเคตัวนี้ออกแบบไฟห้องซับให้เป็นสีขาวล้วนนะครับไฟห้องซับเป็นสีขาวล้วนส่วนไฟห้องหน้าดอกเบสจะเป็น RGB ครับไฟวิ่งสลับนะครับตัวนี้จะใส่ไฟสไตล์นี้ให้นะครับก็เบื้องต้นลูกค้าบอกว่าก็เอาไฟธรรมดาเลยนะครับก็ให้ช่างออกแบบให้
ส่วนด้านหน้าเมื่อเปิดไฟแล้วก็จะได้ทรงนี้นะครับฝั่งที่เป็นก้อนแม่เหล็กจะเป็นไฟสีขาวนิ่งนะครับห้องซับสีขาวนะครับส่วนไฟฝั่งหน้าดอกจะเป็น RGB กระพริบแบบนี้นะครับกลางคืนก็จะสวยงามนะครับส่วนด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นชุดปีใหม่นะครับแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับตัวนี้ก็เชื่อมต่อ USB AUX ได้นะครับปีใหม่ได้ใช้ไมค์คาราโอเกะได้2ตัวนะครับสวิตช์ on off ใช้แบบคันโยก220โวลต์30แอมป์นะครับทนแรงดันนะตัวนี้ใช้ทนมากครับแล้วก็ตัวปรับแรงดันนะครับแบบวัดแบตดิจิตอลตั้งระบบให้เรียบร้อยนะครับผมมีไฟวิ่งบนเพจเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นสวิตช์ on off ของ RGB นะครับคือ LED นั่นเองครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปปิดฝาหลังแล้วก็ไปทดสอบระบบเสียงกันเลยนะครับสวัสดีครับอยู่กับช่างคมนะครับก็หลังจากปิดระบบเรียบร้อยนะครับหน้าหลังเนาะก็ตอนนี้เดี๋ยวมาทดสอบระบบเสียงไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเทสเสียงแนวหลายแนวทางหลายๆเพลงนะครับก็ฟังไปพร้อมกันนะครับผมเพราะเสียงจะดีแค่ไหนชัดแค่ไหนแจ๋วแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับบันทึกค้างจากหัวใจฝากให้อายพ่อได้อ่านคนสอบหักบ่ผ่านเลยมือบ่เรียบร้อยน้ำตาย้อยใส่น้ำกลั้นจากความชอกช้ำมัน ล
Weekend Remixโอเคครับเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่เทสเสียงไปนะครับผมก็น่าจะได้แนวเสียงกันบ้างแล้วนะครับสำหรับตู้แนวนี้ทรงนี้นะครับด้านหลังเป็นทึบนะครับโอเคนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคม Progressing แล้วก็กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผมคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับจะชอบแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก่อนจบกันไปนะครับก็เดี๋ยวพามาดูตรงชุดเพจก่อนละกันนะครับชุดเพจก็จะเป็นทรงนี้นะครับผมเนาะปรับปีไมค์คาราโอเกะได้อิสระนะครับเบสกลางแรมอิสระปิดเปิด LED นะครับตรงนี้เนาะวัดแบตดิจิตอลนะครับตั้งเซตให้เรียบร้อยนะครับแบตเต็มจะอยู่ที่27โวลต์นะครับผมแรงดันนะครับผมโอเคครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างคม Progressing ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ